สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีทีนะครับวันนี้มาอยู่ในเกมโตเกียวกูลอเวค e น i n g นะครับผมกับการรีวิวตัวละครเอโตะ 3M นะครับถามว่าทำไมคลิปนี้มาช้าไม่ใช่อะไรครับคือหลังจากที่คลิปที่バカแล้วみたい。เนาะเราสุ่มแล้วเราさっดวงดีさと諦めたนะครับผมらいいのに。เราดวงดี頑張ってทำให้殺そうね。แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตรีเสียงเกมลงนิดนึงนะครับผมเนื่องจากสุ่มแล้วดวงดีเนาะก็ขิงตามตรงแหละว่าดวงดีในระดับหนึ่งバนะครับカみたい。ก็さっさとทางผม頑張ってกับวิลเลียม殺そうเนี่ยก็คุยね。กันนะครับตัดสินใจทำต่อจนได้กันหลุมดำนะครับก็คือก่อนจะได้กันหลุมดำนี่ก็ออกซ้ายออกขวานะแต่ว่าก็ถือว่าเซฟไปค่อนข้างเยอะหลังจากที่ได้กันหลุมดำเนี่ยก็เอามารีวิวเนาะจะได้แบบเต็มประสิทธิภาพได้ให้ได้มากที่สุดนะครับก็เรามาเริ่มกันที่ลูกบอลของนางก่อนเลยนะครับลูกบอลแดงนะครับผมเมื่อสิ้นสุดรอบฝ่ายเรานะครับหากตัวของเอโตะเนี่ยใช้สกิลแอคทีฟเนาะภายในรอบนี้นะครับจะทำให้ค่าเบสสแตทของฝ่ายเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 3% นะครับสูงสุดได้ก็คือ3ชั้นก็คือ3เทิร์นเนาะแต่ว่าต้องใช้สกิลทุกเทิร์นนะครับผมและฟื้นฟู HP นะครับ8% ของ HP สูงสุดด้วยนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าบวกเดี่ยวหรือว่าบวกหมู่แต่คิดว่าน่าจะเป็นฮิวหมู่นะครับผมก็คือเอโตเนี่ยควรสแปมการ์ดทุกครั้งแหละนะนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงพยายามหากันหลุมดำก่อนเนาะเพราะว่าเทิร์นแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนหลุมดำกันเยอะนะครับการ์ดนะครับผมการกดการ์ดเนาะอันนี้คือยังไม่เต็มนะครับผมก็คือมอบเอฟเฟกต์ระวังตัวขั้นยอดให้ฝ่ายเรานะครับ2เทิร์นสำหรับขั้น3เนาะขั้น2ขั้น3นี่คือแนะนำนะครับถ้าใช้ขั้น1นี้ก็คือต้องใช้ทุกเทิร์นนะครับผมขั้น3เนี่ยแล้วก็หลังจากที่ระวังตัวขั้นยอดเนาะก็จะเพิ่มเบสสแตทนะครับที่ไม่ใช่เบสสแตทต้องบอกว่าความสามารถด้านการโจมตีนะครับผมก็คือโจมตีคริดาเมจคีเลตเจาะเกราะนะครับผม 17.4% ให้เทิร์นเราเนี่ย2เทิร์นให้ฝ่ายเรานะครับ2เทิร์นเนาะระวังตัวขั้นยอดก็คือมีการป้องกันครินะครับ 30% แล้วก็ดาเมจจากสกิลแอคทีฟนะครับที่เราจะได้รับจากครั้งถัดไปเนาะจะไม่เกิน 30% ของ HP สูงสุดนะครับของตัวเอโตะนะครับประมาณนี้เนาะหลังจากที่ทำงานแล้วก็คือง่ายๆเนี่ยเราจะลดดาเมจจากสกิลเอฟเฟกต์เนี่ยแอคทีฟนะครับได้ครั้งหนึ่งนะครับผมพอได้แล้วปุ๊บก็จะลบไปนะครับถ้ากันได้แล้วเนาะก็มันเหมือนกับว่ามันจะเอามาเคาน์เตอร์ไม่ใช่ตัวเคาน์เตอร์นะมันไม่ใช่เคาน์เตอร์แท้ๆนะครับแต่ว่าจากที่ลองเนาะการมีเอโตกับไม่มีเอโตเนี่ยพลังในการสู้อันเทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับหลายคนมองว่าฮิเดะมันเก่งกว่าอันนี้คือผมไม่เถียงเนาะถ้านับ1ต่อ1นะครับฮิเดะมันเก่งกว่าแต่ในเมตาที่อันเทค่อนข้างที่จะดาเมจแรงนะครับฮิเดะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วมันไม่สามารถยืนให้เพื่อนได้นะครับผมการมีเอโตะเนี่ยมันทำให้ทีมของอาโอกิริเนี่ยมีดาเมจที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งการตีหลายรอบแล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องยืนรับดาเมจได้ต้องจำเป็นที่ต้องยืนรับดาเมจหนักนะครับเพราะว่ามันลดดาเมจได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าอย่าลืมว่าเราสามารถเอาไปเล่นด้วยกันกับฮิเดะได้เนาะนึกออกไหมนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะใช้ทีมที่เอาไปเล่นกันคู่กับฮิเดะเหมือนกันนะครับผมนะคือ RO เนี่ยอยากสู้วันเทได้เนี่ยมันจำเป็นต้องเล่นหลายซับเพื่อที่จะให้ตัวดาเมจเนี่ยเราทำดาเมจได้หนักพอที่จะปิดตัวอีกฝ่ายนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นการเล่นหลายซัพพอร์ตเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จำเป็นสำหรับ RO เนาะคือตัวของชีเนี่ยเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่าการที่คุณจะเคาน์เตอร์ perfect ante ได้มันก็มีแค่ perfect RO ซึ่งบอกตามตรงว่าผมไม่ได้ย้ายของอะไรเยอะแยะนะครับทำให้ตัว ID ของวิลเลียมเนี่ยไม่ได้เป็นเมน RO กิริแบบสมบูรณ์ 100% เนาะทำให้ของบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็น perfect RO นะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้หลายซัพพอร์ตเพื่อที่จะมาดันตัวละครดาเมจให้มันสามารถสู้กับอันเทคูได้นะครับผมมาเริ่มกันที่สกิลแพสซีฟ0 ดาวนะครับถ้าตัวเอโตะอยู่ในสนามนะครับทุกๆฝ่ายทุกๆอาโอกิริเนาะ1ตัวนะครับจะทำให้ความสามารถด้านการป้องกันฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 5% ก็คือบนฟิลก็คือ 20% นะครับผมแล้วก็ดาเมจที่ได้รับเนี่ยลดลง 8% ด้วยก็สูงสุดก็ 32%เนาะทุกครั้งที่ตัวละครอาโอกิริฝ่ายเราล่วงนะครับ1ตัวจะทำให้ความสามารถออกสแตทฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 3% นะอันนี้เนี่ยเราไม่คาดหวังที่จะให้มันทำงานเนาะเพราะว่าเราเน้นที่จะให้อยู่บนสนามเน้นอึดนะครับแล้วก็ให้ตัวดาเมจเราทำดาเมจเรื่อยๆเนาะ
ต่อไปเอฟเฟกต์1ดาวนะครับเมื่อถูกวีคนะครับจะมอบเอฟเฟกต์ลดดาเมจที่ได้รับ 10% ให้กับฝ่ายเราทั้งหมด1รอบนะครับก็คือตัวเอโตะเนาะเมื่อตัวเอโตะโดนวีคนะครับคือจะสังเกตว่าความสามารถเนี่ยจริงๆมันทำมาเพื่อทำให้อาโอกิริเนี่ยมันสู้กับอันเทคุที่มีคานิกิธาตุใหม่ได้นะครับผมต่อมาเอฟเฟกต์3ดาวนะครับเมื่อ HP ของตัวเองนะครับหรือตัวละครอาโอกิริเนี่ยที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเนาะลดลงต่ำกว่า 50% เป็นครั้งแรกนะครับจะทำให้ตัวละครนั้นนะครับได้รับเอฟเฟกต์อำพราง2เทิร์นแล้วก็ถ้าเอฟเฟกต์อำพรางถูกลบเนี่ยจะทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดนะครับได้รับเตือนขั้นยอดซึ่งเอฟเฟกต์อำพรางเนาะมาอ่านเอฟเฟกต์อำพรางก่อนโอ้ขออภัยครับเอฟเฟกต์อำพรางนะครับความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันเพิ่มขึ้น 12% แล้วก็ดาเมจที่ได้รับจากสกิลเดี่ยวลดลง 40% นะครับผมและดาเมจเพิ่มเติมที่ได้รับลดลง 50% ก็เป็นพวกแบบดาเมจเสริมเนาะพวกadditional damage นะครับจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าอำพรางถูกลบก็จะเป็นเตือนขั้นยอดก็คือหลีกเลี่ยงสกิลแอคทีฟได้1ครั้งนะครับแล้วถ้าทำให้ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีของฝ่ายของตัวละครเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 5% 1 เทิร์นนะครับประมาณนี้เนาะเมื่อกี้เหมือนเราจะข้ามเอฟเฟกต์1ดาวไปเอฟเฟกต์1ดาวเมื่อกี้ขออภัยนะเมื่อกี้พูดวีเป็นเอฟเฟกต์1ดาวเนาะยิงวีคือ2ดาวนะครับผมเอฟเฟกต์1ดาวนะครับเมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราจะทำให้ฝ่ายตัวเองเนี่ยได้รับเร่งลุก1เทิร์นนะครับแล้วก็เมื่อได้รับดาเมจเนี่ยจะทำให้ได้รับตัดสินใจ1เทิร์นนะครับผมเร่งลุกก็คือเมื่อตัวละครอาโอกิริฝ่ายเราโจมตีด้วยสกิลแอคทีฟนะครับพลังโจมตีของตัวละครนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 1.2 เนาะในระหว่างที่ใช้สกิลนะครับแล้วก็ถ้าโดนดาเมจก็จะเป็นการตัดสินใจเมื่อตัวละครอาโอกิริฝ่ายเราได้รับดาเมจนะครับจากสกิลแอคทีฟนะครับพลังป้องกันก็จะเพิ่มขึ้น 1.2 สลับกันโจมตีกับป้องกันนะครับจะสังเกตว่าทีมมันเนี่ยค่อนข้างที่จะตัวมันไม่ใช่ทีมมันนะครับค่อนข้างที่จะทำมาเพื่อสู้กับตัวของคาเนกิตัวธาตุใหม่นะครับผมซึ่งจากที่ลองนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกันในทีมเนาะถ้าเทียบกันระหว่าง2ตัวนี้นะครับผมก็คือฮิเดะกับเอโตะเนี่ยแล้วไปเจอกับทีมที่มีคาเนกิเนี่ยทีมของคนที่มีเอโตะเนี่ยจะสังเกตได้ชัดเลยว่าอึดกว่าและทำดาเมจได้แรงกว่านะครับจะเสียอย่างเดียวคืออายาโตะเนี่ยจะไม่สามารถอัพการ์ดในเทิร์นแรกได้เพราะว่าการ์ดมันต้องใช้3ใบเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่มีฮิเดะเนี่ยมันจะใช้การ์ดได้3ใบพอดีทำให้ใบที่3เวลากดการ์ดเนี่ยมันจะไม่ได้อัพแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเลยแก้ปัญหาตรงๆเลยก็คือใช้มันทั้งคู่ครับอันนี้คือทีมที่ผมใช้แล้วก็เทสแล้วรู้สึกว่าดีที่สุดแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้มีของที่ฟูลสำหรับ RO นะครับในเคสของชีก็คือเขาบอกว่าต้องการ perfect เอากิริเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยของเราไม่ได้ perfect นะครับตัวจับมือเรามีครบก็จริงแต่ว่าในเรื่องของเซลล์เราmodify ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับก็เลยตัดสินใจใช้ทีมนี้ให้ตัวของอายาโตะมืดเป็นตัวแบกดาเมจนะครับผมเนาะเราใช้เป็น4 support เลยนะครับผมเพื่อให้อายาโตะเนี่ยทำดาเมจให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็จากที่ลองเทสเนาะก็ค่อนข้างที่จะได้ผลตอบรับที่ดีนะครับผมเดี๋ยวเรื่องการจัดทีมเนี่ยเดี๋ยวจะจัดเป็นคลิปJust Talk EP 3เนาะเป็น EP ของ Aokiri โดยเฉพาะเลยนะครับผมว่าเราควรจัดทีมแบบไหนนะครับทีมมีค่อนข้างที่จะประมาณ 3-4 ทีมได้นะครับที่คิดออกเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเองก็ไม่รู้ว่าตัวของอายาโตะ 1.5 ปีนะครับมันจะรัดมาหรือเปล่าถ้ามันไม่รัดมาเนี่ยเราก็ต้องใช้ทีมนี้ไปก่อนเพราะว่าตัวละคร CCG แล้วก็ไม่มีองค์กรกำลังจะมาเดี๋ยวจะมีคลิปสปอยเนาะต่อไปนี้จะมีคลิปสปอยให้นะครับผมวิธีการเล่นทีมนี้คร่าวๆก็แน่นอนครับฮิเดะครับเอโตะครับแล้วก็อายาโตะต่อให้โดนหลุมดำผมบอกเลยว่าก็แรงครับใช้ได้นะครับตีนี้คืออายาโตะไม่กลัวหลุมดำเลยดาเมจแรงมากเบอร์มากอันนี้เราเป็น4ซับเหมือนกันเนาะแต่ว่าข้างหลังเขาน่าจะเป็นไม่หน้ากากก็ตัวของเขาเรียกอะไรไม่หน้ากากก็ตัวของอาริมะนะครับมาดูกันจะสังเกตว่าดาเมจเราแรงมากนะครับ1,600,000เขาเป็นหน้ากากเนาะเราปิดเขาไม่ได้ก็จริงแต่สังเกตว่าเลือดเขาโลแล้วเราจะลองโดนดาเมจจากเขาบ้างนะครับผมว่าดาเมจจะเข้าประมาณไหนเนาะเขาใช้ฮิเดะมาตีดาเมจ6,900,000นะครับฮิเดะนากิตีมา500,000 300,000 3 ล้านนะครับผมนี่เขาเล่น4ซับเหมือนกันแต่สังเกตว่าดาเมจนี่มันค่อนข้างที่จะต่างกันพอสมควรนะครับผมเห็นไหมดาเมจมันต่างกัน
ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมฮิเดะรอโดนสตันไม่เป็นไรเราก็กดเอโตะพยายามกดทุกเทิร์นนะครับผมทาทาระแล้วก็ตัวของอายาโตะมืดนะครับผมเรียกว่าดาเมจของเรานี่คือแรงมากนะครับแล้วก็ถ้าเอโตะใช้การ์ดก็จะมีฮิลหมู่เมื่อกี้เนาะอันนี้คือเราเล่น4 ซับเหมือนกันนะเห็นความแตกต่างเลยนะ4 ซับเหมือนกันนะครับผมแล้วผมบอกเลยว่าเซลล์นี่คือผมไม่ได้มีการย้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คืออันเทก็ยังคงเป็นเซลล์อันเทที่แรงๆเรายืนได้ครับสบายนะฮะพอฮิเดะไม่สตันก็ฮิเดะนะครับผมถ้าไม่มีการ์ดก็อายาโตะไปนะครับผมแค่นี้เองอันนี้ตัวของคานิกิเขาเนี่ยน่าจะมีตัวของเซลล์ที่2นะครับผมเราแรงครับไม่ต้องห่วงครับเรามีคิวนะแล้วก็ตัวจับมือเนี่ยทำให้ทีมเราเนี่ยล่วงยากนะครับถ้าใครกลัวว่าอายาโตะยืนไม่ไหวเนาะก็ใส่เป็นเซลล์ตายเกิดได้นะฮะจากที่ลองเทสเนาะทีมนี้คือสามารถชนได้นะทั้งอันเทแล้วก็ RO นะครับอันเทเนี่ยไม่ได้ชนะ 100% แต่ว่าจากเดิมที่โอกาสชนะมันน้อยเนี่ยโอกาสชนะมันก็เยอะขึ้นนะประมาณนี้เหมือนเดิมเนาะฮิเดะเอโตะนะครับแล้วก็ตัวของอายาโตะนี้เราเอโตะขั้น2เนาะดาเมจก็จะแรงกว่าเมื่อกี้นิดหน่อยฮิเดะเราหัวโยกฮิเดะแล้วถ้าจะไม่ผิดผมเป็นใส่ตายเกิดเนาะใส่เป็นตายเกิดนะครับอันนี้คือเราโดนขั้น3เขาเลยนะเรายืนได้นะครับเห็นแล้วเนาะเรายืนได้นะครับเอโตะเสร็จแล้วก็ทัทาระนะครับแล้วก็ตัวของอายาโตะนะครับทีมันอึดมากนะครับหลายคนอาจจะมองว่าแบบมีคนเคยบอกในเฟซเนาะก็บอกว่าอึดน้อยกว่าแรงน้อยกว่าผมเถียงเลยว่ามันแรงมากกว่าข้อเสียอย่างเดียวที่เอโตะสู้ฮิเดะไม่ได้เลยนะครับที่เห็นชัดๆเลยคืออายาโตะไม่ได้อัพการ์ดในใบที่3แค่นั้นเลยนะครับผมนอกนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวของเอโตะดีกว่าฮิเดะนะครับฮิเดะเรารวมไปแล้วมาดูกันว่าคราวนี้ฮิเดะล่วงเราจะชนะได้ไหมนะครับผมเหมือนเดิมเอโตะนะครับอันนี้คือการ์ดเราไม่สวยเลยนะเพราะว่าตัวของอายาโตะไม่ขึ้นนะครับผมมาดูกันว่าเราชนะได้ไหมรอบนี้สังเกตว่าแพสซีฟแรงมากนะครับมันแรงทั้งแพสซีฟแรงทั้งแอคทีฟเลยนะครับตีนี้นะครับคือแบบการ์ดไม่ขึ้นก็คือแรงตี้นี้คือเป็นตี้ที่ผมบอกเลยว่าน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับคนที่ไม่มี Perfect Aokiri คำว่า Perfect Aokiri ของชีเนี่ยคือทุกอย่างเป๊ะนะครับแท็กติกเซลเม็ดลุ้งตัวจับมือนะครับผมอย่างเคสนี้คือเซลเราไม่พร้อมนะครับเซลบางตัวเนี่ยยังเป็นเซลเลเวล5อยู่เลยนะครับจริงๆแล้วเซลบ้านโตอย่างอันเทคูเนาะส่วนใหญ่ผมก็ใส่เป็นเลเวล7กับเลเวล6หมดแล้วแต่ RO นี่เป็นเซลเลเวล5ซะส่วนใหญ่นะครับนี่เดี๋ยวเรายอมให้เขาเนาะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขอเจออันเทแล้วกันไม่รู้ว่าจะได้เจอไหมนะครับผมแต่ว่าก็อยากเจออันเทถ้าไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวตอนJust Talk EP 3นะครับผมเดี๋ยวจะไปเทสกับตัวฝั่งของอันเทให้นะครับผม
ว่ามันสู้อันเทได้แต่อย่างเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วเนาะว่าถ้าเราเจอเมน RO ที่เขาเล่น4ซัพพอร์ตเหมือนกันเนี่ยเราสู้ได้นะครับผมและการ์ดเราก็ไม่สวยด้วยนะครับการ์ดเขาสวยกว่าเยอะเลยนะครับตามเมื่อกี้เขามีคานิกิด้วยที่มีเซลเนาะเพราะว่าอัพการ์ดได้สบายๆเลยนะครับส่วนตัวมองว่าอันนี้คือส่วนตัวเนาะผมไม่ได้ทำเซลของหน้ากากอันที่2นะครับเพราะผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นก็เลยเลือกที่จะไม่ทำนะครับผมถ้ามีเซลหน้ากากอันที่2เนี่ยผมมองว่าอาจจะแทนนากิได้นะครับผมมันจะทำให้ตัวของอายาโตะนี้น่าจะได้ใช้การ์ดได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องงอฮิเดะมากกว่านี้เนาะอาจจะถอดออกฮิเดะออกเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ใช้เป็นหน้ากากจะได้ความอึดเข้ามาอีกนะครับอันนี้คือทีมเราอึดมากนะครับเขาทำอะไรไม่ได้หรอกแน่นอนครับพยายามใช้เอโตะให้ได้ทุกรอบเนาะคือเอโตะเนี่ยส่วนตัวเนาะผมใช้เป็นเซลล์ไตเกิด3 เม็ดนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรการที่เราเจออันเทโหดเนี่ยดาเมจโดดกบของคานิกิมันค่อนข้างแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะหวังจากการที่มันโดดกบเนี่ยแล้วเอโตะตายและล้างวีนะครับเนาะนึกออกไหมแล้วพอมันเกิดมาเนี่ยโทกะมันยิงก็จริงนะครับแต่ว่าเราห้อยตัวของชื่ออะไรนะจูโซเด็กนะครับทำให้มันโดนเด้งเลือดขึ้นมามันโอกาสที่จะล้มรอบ2เนี่ยมันยากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่เซลล์วีนะครับเราใส่เป็นเซลล์ในเรื่องของตายเกิดอันนี้เป็นอันเทไหมเดี๋ยวรอดูกันนะผมเจอเป็นอายาโตะขออะไรครับเป็นตัวของอากิรินะครับผมเรายกมือทักทายเขาหน่อยก็อีกสักตาหนึ่งแล้วกันถ้าอีกตาหนึ่งไม่เจอก็แต่อยากเจอนะอยากเจออันเทแต่ผมบอกเลยว่าผมเทคกับอันเทน้องในกิลแล้วล่ะพลังก็ 1.6 นะครับก็ไม่มีปัญหาเขานั้นเขาเป็นเมนอันเทด้วยแบบเล่นแต่เมนอันเท 100% เลยส่วนตัวแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าทีมนี้นะครับผมเคยลองเทสแล้วเทียบกับโนโรผมรู้สึกว่าตัวของอายาโตะมืดเนี่ยมันเล่นง่ายกว่านะครับคือโนโรเนี่ยมันตัวเก่าแล้วทำให้ดาเมจที่ทำได้เนี่ยกว่าจะถึงเทิร์น3นี่คือน้อยอายาโตะนี่จะเก่งเทิร์น1เทิร์น2เทิร์น3นะครับแต่ว่าโนโรเนี่ยจะเก่งเทิร์น3เป็นต้นไปใช้คำนี้เนาะการที่จะยื้อให้ถึงเทิร์น3ในกรณีที่เจออันเทคุแน่นๆเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมแต่เขาว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับคืออันเทคุมันแรงเกินไปโดดกบก็แรงแพสซีฟตีตอนมีคนตายก็แรงนะเพราะฉะนั้นเราเน้นปิดเขาให้ได้เร็วที่สุดเนาะหรืออย่างน้อยๆจัดการอินเนอร์มิเขาได้จัดการเฟรมวิงเขาได้นะครับหรือจัดการปีใหม่เขาได้อย่างเงี้ยมันดีกว่าเราเน้นให้แบบฆ่าได้ง่ายๆดีกว่านี่คือหัวโยกนะครับการเขาสวยมากเลยนะครับเขารวมสวยเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากกดอายาโต้นะครับแล้วก็รวมการ์ดโอ้การ์ดไม่สวยเลยนะแต่ดาเมจก็แรงใช้ได้นะแรงใช้ได้ครับผมบอกว่าแรงใช้ได้นะครับตอนนี้อย่างว่านะครับมันเป็นยุคของการมานั่งใส่เซลล์กันวีกันแล้วนะครับอันเททำวีง่ายแล้วก็ตัวไม่มีองค์กรที่จะมาก็ค่อนข้างเล่นกับวีง่ายอีกเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า RO นี่น่าจะโดนแบบหนักๆยาวๆนะครับผมเนาะประมาณนี้เดี๋ยวผมติดค้างไว้2คลิปเนาะ1คือจัดท็อก EP 3นะครับก็คือจัดทีมของอาโอกิรินะครับแล้วก็อีกอันนึงเดี๋ยวเราจะเป็นคลิปที่มาคุยกันก็คือมีตัวละครใหม่3ตัวที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟของ Vader Chain เนาะและของเราเนี่ยคาดว่าก็น่าจะตามมาติดๆแล้วก็1ใน3ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวคานิวาลตัวใหม่ด้วยนะครับผมเป็นของไม่มีองค์กรอันนี้สปอยเลยและเก่งด้วยนะครับจากที่อ่านสกิลคร่าวๆนะจากที่อ่านสกิลคร่าวๆเก่งครับตัวนั้นสำหรับเอโตะก็ประมาณนี้นะครับผมคาดว่าน่าจะทำ3S แหละเพราะว่าตัวมันน่าจะเป็นซัพพอร์ตที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับผมเนาะในทีมอาโอกิรินะครับคือตอนนี้เหมือนเดฟเนี่ยพยายามทำให้ฮิเดะเนี่ยมันเล่นเก่งมากๆแค่ในทีมของตัวเองนะครับผมก็คือไม่มีองค์กรเนาะเพราะว่าอย่างอันเทคุตอนนี้ก็มีฮินามิแล้วนะครับแล้วก็ตัวของอาโอกิริก็มีเอโตะเนาะเพียงแต่ว่าเรายังใช้ฮิเดะคู่กันได้อยู่นะครับฮิเดะมันก็ยังทำให้ตัวดาเมจเนี่ยเก่งขึ้นไปอีกนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครเอ
เอโตะนะครับถ้าแนะนำส่วนตัวเนาะใครที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับแล้วไม่รู้จะปั้นแล้วอยากจะปั้น RO หรือไม่รู้จะปั้นอะไรก็แนะนำว่าถ้าไม่รู้จะปั้นอะไรอย่าพยายามปั้น RO เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะไกลไหมเพราะว่า 1.5 ปีเนี่ยถ้ามันไม่รัดมาก็อีก4 เดือนเลยนะครับผมซึ่งนานมากก็ถ้ายังไม่รู้จะปั้นอะไรแนะนำว่าลงไม่มีองค์กรหรืออันเทหรือ CCG ก็ได้ CCG ตัวจะมาเยอะเนาะ RO นี่ถ้าเบรกได้ก็เบรกไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้อนาคตนะครับแต่ว่าถ้าใครปั้น RO แล้วทีมแน่นแล้วแต่ว่าคิดอยู่ว่าจะเปิดดีไหมนะครับในตอนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเราเปิดไว้ก็ได้นะครับเปิดอย่างน้อยหากันหลุมดำก็ได้นะเพราะเราไม่รู้ว่าเอโตเนี่ยมันจะขออภัยครับอายาโตะ 1.5 เนี่ยมันจะรัดมาไหมถ้ามันไม่รัดเนี่ยคุณจะไม่มีตัวใหม่ที่เอาไว้สู้กับเมตาได้เลยเนาะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเปิดได้ก็เปิดครับแต่ถ้าไม่อยากเปิดอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าส่วนตัวก็มองว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งนะถ้าให้เทียร์ก็คืออยู่ท็อปอยู่รองท็อปอะนะครับถ้าท็อปก็คือระดับฮิเดะกับฮินามิแล้วแต่นี่คือมันไม่ได้เก่งเท่าฮินามิเนาะแต่ไม่ได้มีอิมแพคเท่าฮินามิแต่ว่าถามความเก่งก็รองท็อปอะสบายนะครับผมไม่มีปัญหาเลยสำหรับตัวของอิโตะนะครับส่วนคลิปหน้าก็เป็นจัดทอล์ก EP 3 กับตัวของพูดคุยนะเดี๋ยวไปคิดชื่อก่อนว่าเป็นช่วงไหนนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันอีก2 คลิปเนาะติดค้างไว้นะครับส่วนคลิปนี้ใครชอบนะครับรบกวนกดถูกใจกด Subscribe ได้เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมใกล้จะครบ600 ซับแล้วนะครับก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ